ครับสวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของสหพันธ์การค้าสกายฟอร์นะครับในช่วงเวลาแห่งความตกต่ำและเสื่อมโทรมของจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียส่งผลให้บรรดานครรัฐต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิได้พากันแยกตัวออกมารวมไปถึงสกายฟอร์เมืองท่าทางตะวันตกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิที่ไม่แยกตัวออกมาก็เริ่มเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูสวนทางกับความตกต่ำของจักรวรรดิแต่ถึงกระนั้นสกายฟอร์ก็ยังคงมีปัญหาซ่อนเร้นอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นปัญหาการแบ่งแยกชนชั้นธุรกิจมืดและอื่นๆอีกมากมายจนกล่าวได้ว่าสกายฟอร์กลายเป็นภาพสะท้อนความเป็นกริฟฟอนในด้านความโลภและความเห็นแก่ตัวนั่นเองแต่ณเวลานี้สกายฟอร์กำลังก้าวเข้าสู่จุดหักเหแห่งประวัติศาสตร์ระหว่างการก้าวขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจชั้นแนวหน้าบนทวีปแคลิฟอร์เนียหรือเป็นเพียงอุทาหรณ์เตือนใจถึงความเสื่อมโทรมต่ำทรามอันน่าอาณาจใจที่จะจารึกอยู่บนหน้าประวัติศาสตร์เพียงเท่านั้นเดิมทีนั้นสกายฟอร์เป็นเมืองท่าที่ถูกก่อตั้งโดยกลุ่มพ่อค้าจากแคว้นเฟดิเซียก่อนที่จะถูกปกครองภายใต้การปกครองโดยโกเวอร์ที่1แห่งจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียจึงได้มีบทบาทในการเป็นฐานทัพเรือสำคัญของจักรวรรดิแคลิฟอร์เนียด้วยเช่นกันซึ่งภายใต้การปกครองโดยจักรวรรดินั้นทำให้สกายฟอร์เกิดความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากจนกลายไปเป็นเมืองแรกบนทวีปแคลิฟอร์เนียที่มีการปฏิวัติทางอุตสาหกรรมจนทำให้เมืองนั้นเติบโตและขยายตัวอย่างรวดเร็วแต่ในท้ายที่สุดการปฏิวัติในปี 978 ALB ส่งผลให้จักรวรรดิเกิดความปั่นป่วนทางสังคมและการเมืองเป็นอย่างมากด้วยเหตุนี้สกายฟอร์ภายใต้การนำโดยนายกเทศมนตรีกิสเลน กุยชาร์ด กริฟฟอนนักธุรกิจวัย 64 ปีผู้มากไปด้วยความทะเยอทะยานและกำลังเจอผลกระทบจากความวุ่นวายทั้งการจลาจลและการเรียกร้องของฝ่ายสาธารณรัฐจึงได้ฉวยโอกาสประกาศตัวเป็นเอกราชและเข้าสนับสนุนฝ่ายสาธารณรัฐทันทีเพราะก่อนหน้านี้กุยชาร์ดก็เคยก่อวีรกรรมแต่การเพิกถอนสิทธิพิเศษสำหรับขุนนางและนายทหารของจักรวรรดิจนทำให้เกือบถูกไล่ออกแต่พอเกิดโอกาสนี้สกายฟอร์จึงได้เป็นเอกราชจากจักรวรรดิโดยสมบูรณ์โดยที่จักรวรรดิไม่สามารถทำอะไรได้เลยทั้งยังสูญเสียกองทัพเรือทั้งหมดที่จอดเทียบท่าอยู่ในสกายฟอร์ไปอีกด้วยนอกจากนี้ความแสบของกุยชาร์ดก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะทุกปีในการส่งบรรณาการกุยชาร์ดจะส่งเหรียญไป1 เหรียญเป็นเหรียญทองคำที่สลักเป็นรูปเทวรูปแห่งโบเลียลทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการล้อเลียนถึงไอดอลออฟโบเลียลที่ทางจักรวรรดิได้ทำหายไปนั่นเองแต่ถึงกระนั้นเพื่อการครองอำนาจอย่างสมบูรณ์ของกุยชาร์ดเขาจึงได้ทำการติดต่ออย่างลับๆกับกองพันเสือดาวกองกำลังทหารรับจ้างเรื่องชื่อที่มีมายาวนานกว่าหลายร้อยปีและได้สู้รบไปแล้วทั่วทั้ง3 ทวีปในหลายสมรภูมิสำคัญตลอดประวัติศาสตร์ใน Equestria at War โดยจ้างมาเพื่อกำจัดฝ่ายสาธารณรัฐจนหมดสิ้นพร้อมประกาศตั้งสกายฟอร์เป็นสหพันธ์การค้าที่มีตัวเขาเป็นรัฐมนตรีที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จภายใต้กำปั้นเหล็กด้วยเหตุนี้กุยชาร์ดจึงมีฉายาที่รู้กันไปทั่วทั้งทวีปแคลิฟอร์เนียว่ากริฟฟอนที่ถูกเกลียดที่สุดในแคลิฟอร์เนียและรัฐบุรุษเหล็กสะท้อนถึงวีรกรรมที่เขาเคยก่อไว้นั่นเองแต่ถึงกระนั้นสกายฟอร์ภายใต้การปกครองแบบรัฐรวมศูนย์ที่เอื้อผลประโยชน์ให้นายทุนและชนชั้นสูงกับทำให้เศรษฐกิจของสกายฟอร์นั้นเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากแต่ก็ทำให้เกิดปัญหาการรวยกระจุกจนกระจายคือมีเพียงเมืองหลวงเท่านั้นที่เจริญในขณะที่เมืองอื่นยังล้าหลังและบ้านนอกทั้งปัญหาการแบ่งแยกความชนชั้นความเหลื่อมล้ำและธุรกิจมืดจนเสมือนว่าสกายฟอร์เป็นเมืองที่สะท้อนถึงความโลภและความเห็นแก่ตัวของเผ่าพันธุ์กริฟฟอนที่เด่นชัดที่สุดในทวีปแคลิฟอร์เนียเลยก็ว่าได้จนในปัจจุบันปี 1007 ALB กุยชาร์ดที่ขณะนี้มีอายุ 93 ปีที่ถึงแม้ว่าจะยังมีอำนาจปกครองอยู่แต่ก็เริ่มแก่มากจนไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อไปได้อีกกี่ปีพันธมิตรเคียงข้างตัวเขานั้นก็มีเพียงแต่หลานสาวกินเนเวีย กุยเดวิงที่ยังคอยสนับสนุนเขาอยู่นี่จึงทำให้กลุ่มการเมืองและศัตรูเก่าของกุยชาร์ดเริ่มหวนคืนกลับมาและรอคอยโอกาสเพื่อจะแย่งชิงอำนาจในส่วนต่อมาผมก็จะขออธิบายเป็นในสายการเล่นแต่ละสายรวมถึงวิธีการเล่นโดยพื้นฐานของตัวสกายฟอร์แล้วกันนะครับซึ่งสำหรับในการเล่นของสกายฟอร์นี้คือเราจะมีแบ่งทั้งหมดเป็นหลักๆคือมันค่อนข้างจะหลายสายแต่ถ้าแบ่งโดยแบ่งในโซนใหญ่ๆก็คือจะมีเป็น3 สายคืออย่างแรกคือ A Prosperity Little Nation หรือประเทศชาติอัน
ชาติน้อยๆอันรุ่งเรืองของเราซึ่งสายนี้นี่ก็คือจะเป็นการที่ว่าตัวกุยชาร์ดนี่ให้ยอมมอบอำนาจให้กับพวกบรรดาในทุนเศรษฐีชนชั้นนำในการบริหารจัดการเพื่อที่รักษาในเรื่องของเสถียรภาพหรือความมั่งคั่งของตนเองซึ่งตรงนี้นี่มันก็เลยจะเปิดโอกาสให้กับกลุ่มการเมือง4กลุ่มนั่นก็คือเป็นกลุ่มของเฮนริชคิสเลอร์เจ้าของบริษัทรถยนต์หรือไม่ก็เฟอร์ดินานด์วอนฮอสกาลซึ่งเป็นนายธนาคารและฮิปโปไลเบชาร์ดนายหน้าค้าอาวุธและทหารรับจ้างรวมถึงอีกสายสุดท้ายเลยก็คือวอเตอร์ไวท์เฟเธอร์เจ้าของธุรกิจแท็กซี่ที่เบื้องหลังนั้นทำธุรกิจมืดซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยในสายตรงนี้นี่คือมันจะเป็นการเน้นในเรื่องของคือเร่งในเรื่องคือโฟกัสเรื่องโรงงานและวิจัยหรือการผลิตอาวุธต่างๆให้เร็วยิ่งขึ้นตรงนี้นี่ก็คือมันจะค่อนข้างดีสำหรับในการที่จะเร่งในส่วนของการปั๊มทหารปั๊มเทคโนโลยีในตอนต้นเกมสายต่อมาอัลบิเลฟเชสเลอร์หรือท่านรัฐมนตรีผู้เป็นที่รักยิ่งของเราซึ่งสายตรงนี้นี่คือมันตัวกุยชาร์ดนี่จะไม่ไว้วางใจใครทั้งสิ้นและจะเริ่มทำการร่วมมือกับกองตำรวจลับทำการปราบปรามกลุ่มการเมืองกลุ่มในทุนกลุ่มสภาต่างๆที่เราจะให้ความไว้ใจในกลุ่มโฟกัสแรกในทิ้งจนหมดซึ่งนั่นเองนี่มันก็เลยจะมีพวกกลุ่มใหม่ที่จะเข้ามาก็คือเป็นในกลุ่มของฝ่ายสังคมนิยมซึ่งก็คือเป็นพวกบรรดาของชนชั้นแรงงานที่เริ่มลุกฮือขึ้นมาต่อต้านกับกลุ่มของศาสนาจักรที่จะเริ่มทำการเข้ามาควบคุมและถ้าศาสนาจักรเข้ามาควบคุมนี้ก็เราก็จะเป็นไม่ได้ที่จะเข้ากับฝ่ายของทางกิฟเฟเนียเอ็มไพร์ที่ถ้าเป็นสายของทางอีลอสนะแล้วก็อันนี้ผมจะขอเพิ่มเติมหน่อยอีกแล้วกันนะคือสำหรับในการมาสายนี้นี่คือนอกจากไม่ใช่ว่าจะเป็นศาสนาจักรอย่างเดียวนะแต่ตัวอาร์คอนอีลอสเนี่ยมันก็สามารถที่จะมาปกครองตรงนี้ได้เช่นกันก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าตัวทางกิฟเฟเนียเอ็มไพร์เนี่ยมันเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่อีลอสตัวอาร์คอนอีลอสมาปกครองมันก็คือจะเป็นการตัวอาร์คอนอีลอสเนี่ยมันจะลี้ภัยมาอยู่ที่สกายฟอร์และพอดีกับที่ทางฝ่ายศาสนาจักรขึ้นมามีอำนาจพอดีก็จะยกให้อีลอสเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้ปกครองทันทีแล้วเราก็จะมีเป็นโฟกัสใหม่ที่เน้นในการที่จะมาตบกับเอ็มไพร์แล้วตรงนี้มันก็จะมีอีเวนต์อยู่พอสมควรเลยนะถ้าเราสามารถที่กลับมายึดจักรวรรดิตัวจักรวรรดิได้เนี่ยแต่ก็เหมือนกับตัวสายอื่นใน Skyfall ก็คือมันก็ยังไม่อัปเดตเพิ่มเติมก็มีแค่นั้นยึดจักรวรรดิได้ก็จบหรือนอกจากนี้ถ้าเราไปสายทางสังคมนิยมนี่มันก็จะมีเป็นในเรื่องของการที่ก็จะมีโฟกัสที่แยกย่อยไปอีก3สายที่ให้เลือกตัวผู้นำนะนั่นซึ่งนั่นก็คือนี่ก็อย่างแรกเลยก็คือกาวเดอร์ซึ่งสำหรับกาวเดอร์นี้ก็จะเป็นคือเท่าที่ผมเข้าใจนะคือเป็นคอมมิวนิสต์แบบรัฐรวมศูนย์ที่รวมในเรื่องของอำนาจของทุกอย่างของสังคมนิยมเข้าไว้ในที่รัฐบาลกลางเข้าด้วยกันอย่างที่2นี่ก็คือไปทางของเดออันเตเบิร์สขอไปครับเดออันเตเบิร์สน่าจะประมาณนี้แหละผมก็ลิ้นไม่ไปนะซึ่งสายนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในสายแนวทางของเศรษฐกิจแบบผสมซึ่งสุดท้ายนี้ก็ไปมามันก็จะเป็นในสายของแนวฮาร์โมนีไปเลยซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเรียกตัวนี้ว่าไงแต่มันก็น่าจะคล้ายๆประชาธิปไตยที่มีชนชั้นแรงงานที่ดูแลในระบบตรงนี้และก็อย่างสุดท้ายนี่ก็คือในส่วนของโรสบีกซึ่งสลัดโรสบีกนี่ก็คือมันจะเป็นสายคอมมิวนิสต์แบบสุดโต่งไปเลยซึ่งถ้าผมเข้าใจนี้มันก็น่าก็อาจจะนึกถึงในกรณีหลายประเทศในโลกปัจจุบันในโลกความเป็นจริงนะที่มันเป็นสายคอมมิวนิสต์สุดโต่งแบบนั้นเพียงแต่อันนี้มันจะไม่รู้สิมันจะว่ามันก็มีดีของมันตามในเรื่องของมันจะว่ามีส่วนแย่ก็มีหรือสายสุดท้ายนี่คือ outending people ตรงนี้นี่ก็คือเป็นสายแนวฮาร์โมนีโดยตรงเลยก็คือกุยชาจะยอมฟังคำแนะนำของหลานสาวของตัวเองก็คือเกเนเวีย
นั่นก็คือเริ่มทำการช่วยเหลือทำการบริจาคทำการยอมปรองดองกับกลุ่มแรงงานเขียนจดหมายขอโทษเพิ่มสวัสดิการแรงงานคือทุกอย่างคือพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นกิฟฟอนที่ดีพอแต่อันนี้ผมสปอยแล้วกันเพราะว่าสุดท้ายไม่ว่ายังไงทั้ง3 สายก็คือมันจะตายตัวกุยชาร์ดเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเพราะมันก็ค่อนข้างจะแก่มากแล้วเนี่ยใช่นั้นผมก็ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าโฟกัสของเนี่ยเอาวิลเลฟเชสเลอร์กับอันนี้ก็มันก็จะมีจุดเด่นของมันก็คืออย่างสายนี้คือรัฐมนตรีที่รักยิ่งของพวกเราก็มันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของค่าการเมืองแล้วแต่ต้องแลกมากับเรื่องเสถียรภาพที่ค่อนข้างตกต่ำมากเพราะเราขาดเสถียรภาพจากการที่ต้องกำจัดศัตรูกำจัดกลุ่มการเมืองต่างๆมากมายแต่ถ้ามาสายตรงนี้นี่ก็คือมันจะเพิ่มค่าเรื่องค่าความมั่นคงและค่าแต้มทางการเมืองมากขึ้นแต่ก็แลกกับเงินซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องเงินคือ Skyfall มันจะมีรูปแบบการเล่นหนึ่งที่มันแตกต่างจากประเทศอื่นๆในอย่างน้อยก็ในกิฟเนียตอนนี้นะผมไม่แน่ใจว่าพอมีอัปเดตเป็นทวีปของซีพิก้านี้จะมีไหมในส่วนระบบตรงนี้นั่นก็คือใน Skyfall เนี่ยสถาบันการค้า Skyfall มันสามารถทำการค้าขายได้และในการค้าขายนี้ก็คือมันก็จะสามารถเอาเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะไม่ว่าจะเป็นการสร้างซื้อโรงงานสร้างอาวุธหรือการที่จูงใจผู้คนหรือทำการจ้างในที่ปรึกษาทางการทหารอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาเป็นบัฟที่ทำให้กองทัพเรามันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพราะงั้นมันเลยกล่าวได้ว่าสกายฟอร์นี่มันเป็นประเทศที่มันสู้ด้วยเงินสู้ด้วยเศรษฐกิจคือเราอาจจะเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับตัวกิฟเฟอร์เนียเอ็มพายที่มันจะค่อนข้างจะใหญ่แล้วมีทั้งโรงงานทั้งกำลังทหารที่มากกว่าเราแต่เชื่อไหมว่าความจริงถึงแม้ว่าสกายฟอร์มันจะเล็กแค่นี้แต่ว่ามันก็สามารถรับมือได้สบายๆนะสำหรับเอ็มพายอย่างแรกก็คือเรามีแนวหน้าที่ค่อนข้างจะเล็กแต่ก็ต้องระวังแล้วกันเพราะว่าถ้าในส่วนของเนี่ยกิฟฟอร์ดหรือรัดกิฟฟอร์ดนี่มันคือมันจะมี2 สายให้เลือกนะคือระหว่างที่จะเข้าร่วมกับอควาเลียกับเข้าร่วมกับเอ็มพายเนี่ยถ้ามันเข้าร่วมกับเอ็มพายเนี่ยมันก็หมายความว่าเราจะเปิดแนวหน้าเพิ่มอีกซึ่งตัวนี้ก็จะลำบากมากเพราะเราต้องขยายแนวหน้าเพิ่มขึ้นกับทั้ง2 แนวแต่โดยหลักแล้วเราก็จะรับมือแค่แนวเดียวแหละเพราะว่ากิฟฟอร์ดมักจะถูกอควาเลียตามตีไปก่อนแต่ถึงแม้ว่าเราจะได้เปรียบในส่วนนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะล้มเอ็มพายได้ทั้งหมดเพราะอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้มีกำลังพลสำรองที่มากพอเท่ากับเอ็มพายเนี่ยก็คือเอาแค่เป็นในส่วนของตอนกลางทวีปเองมันก็มีตั้งเนี่ย40,000 กว่าแล้วนะครับสำหรับในกำลังพลสำรองขนาดที่เรามี50,000เองแล้วเมื่อรวมกับในตัวของรัฐอื่นๆที่ทางกิฟเฟอร์เนียเอ็มพายมันไปตีได้อีกเนี่ยมันก็จะมีเป็นล้านเลยซึ่งเราไม่มีทางเอาชนะได้สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือการโฟกัสไปจนเพื่อหาพันธมิตรหาแนวร่วมซึ่งโดยปกติก็คือเราจะมีแนวร่วมคือเป็น2 ทางก็คือไปทางกิฟเฟอร์เนียริพับบิกกับทางอควาเลียนี่เองหรือเราก็จะมีในการเล่นบางสายที่เราสามารถขยายอำนาจไปยังเพื่อนบ้านได้คือไปทางเฟเซล่าแล้วก็ไปทางกิฟวอร์ดทั้งนี้ก็เพื่อที่เราจะได้เพิ่มในส่วนของเรื่องกำลังพลสำรองมากขึ้นรวมถึงอาจจะใช้เป็นโรงงานเป็นแหล่งผลิตในแนวหลังแต่หลักๆก็คือในเรื่องการสร้างพันธมิตรก็ขึ้นอยู่กับว่าในชาติที่เราจะเป็นพันธมิตรด้วยเนี่ยมันมีสายการเมืองที่ตรงกันไหมอย่างถ้าสกายฟอร์เป็นฮาร์โมนีแล้วกิฟฟอร์เนียริพับบิกก็เป็นฮาร์โมนีด้วยมันก็จะเป็นพันธมิตรกันแต่ถ้าเป็นคนละสายกันเมื่อไหร่ก็จะไม่เป็นพันธมิตรกันก็หมายความว่าเราจะต้องสู้สู้กับตัว Empire ด้วยเพียงลำพังแต่สำหรับในแนวการเล่นนี้ที่ผมถ้าอยากจะโค่น Empire ให้ได้หรืออย่างน้อยก็ยันเกมให้ได้นานพอจนกว่า Empire จะถูกลุมกินโต๊ะเนี่ยก็คือถ้าเราเริ่มเปิดสงครามเมื่อไหร่เนี่ยพยายามยึดในส่วนของเมืองท่าตรงนี้ให้ได้คือปิดกั้นไม่ให้ตัว Empire เข้าถึงเมืองท่าใดๆได้ทั้งสิ้นถ้าว่าเพราะอะไรก็ส่วนหนึ่งก็เพื่อกันในเรื่องของการที่สแปมกองทัพเรือโดย Empire โดยบอร์ดของ Empire นะที่มันก็อาจจะมีโอกาสเพราะว่าหน้าน้ำตรงนี้มันคือเนี่ยเราแค่ต้องคุมหน้าน้ำตรงนี้เอาไว้ให้ดี
เพื่อไม่ให้กันในเรื่องของการยกพลขึ้นบกหรือส่งในเรื่องของกองกำลังทัพเรือกองกำลังเรือดำน้ำมาตอดมาอะไรนี้ซึ่งถ้าเล่นระดับง่ายมันไม่มีปัญหาเราถึงว่าจะเล่นระดับยากนะแต่นั่นแหละก็คือยังไม่ได้ก็พยายามยึดไว้ก่อนเพื่อที่จะทำการเชื่อมแนวรบกับทางตัวริพับบิกให้ได้แล้วที่เหลือนี่คือจะปลุกจะอะไรก็ได้เลยแล้วแต่เลยแต่โดยหลักคือตอนนี้จากที่ผมเล่นกับ Skyfall มาหลายครั้งแล้วเนี่ยก็คือ Skyfall มันยังไม่อัปเดตเพราะว่าคอนเทนต์ของมันคือมันมีสูงสุดก็คือการยึดในส่วนของตัว Empire ได้ทั้งหมดแล้วมันก็จะมีอีเวนท์ที่ว่าเรายึดแล้วเราก็เปลี่ยนคอตรงทั้งแต่ละรัฐทั้งหมดนี้ให้เป็นคอของเราก็คือเป็นจังหวัดของเราเองเป็นรัฐของเราเองเลยแล้วจากนั้นก็คือจบแค่นั้นไม่มีในเรื่องไปต่ออีกเพราะงั้นนี้ก็เลยหวังว่าในอนาคตนี้เราก็คงได้แต่รอการอัปเดตของ Skyfall ซึ่งก็ต้องรอดูกันเพราะว่ามันมีระบบอีกหลายอย่างที่มันน่าสนใจที่มันสามารถไปต่อได้อีกเยอะเลยรวมถึงในเรื่องของสตอรี่ต่างๆและที่ผมอยากเห็นสุดก็คือผมอยากรู้ว่ามันจะมีอัปเดตเพิ่มไหมที่จะทำให้ตัวกิสเลนกุยชัดของเรานี่มันอายุยืนอยู่เป็นอมตะหรืออยู่เป็นแบบเป็นสายการเล่นอะไรสักอย่างที่อาจจะมีในเรื่องที่มันน่าสนใจมีสตอรี่มีเกมเพลย์ที่มันแหวกแนวอะไรอย่างนี้ซึ่งผมว่าทางตัวทีมผู้พัฒนาหมดตอนนี้นี่ผมว่าน่าจะมีแผนในใจอยู่เพียงแต่ผมก็ยังไม่รู้เท่านั้นเองว่าแผนคืออะไร โอเคครับสำหรับในคลิปการอธิบายประวัติและข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับสหพันธ์การค้า Skyfall ผมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งตรงนี้นี่ถ้าทางคุณผู้ชมมีในเรื่องความเห็นหรือประสบการณ์หรืออะไรข้อเสนอแนะข้อติเตียนอะไรที่ต้องการมาพูดคุยกันนี่ก็ลงได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ